สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าใสพาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรานะคะจะไปยูโรปาร์กกันนะคะตอน4 โมงเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จไปกันเลยค่ะโอ้ว้าวโอ้โหตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นทางไปชิปหมองนะคะขอบคุณจ้า thank you จ้าโอ้ my god กว่าจะกลับรถได้อ้ายถนนคูขาอีกขอบคุณจ้าอันนี้นะค่ะ ตกที่บ้านเรา โอเล เนี่ย ซ่า ตรงนู้นขวามือนู่น เห็นไหมแบบ แต่มองไปนะมันตก มีฝนตก บ้าเรา นะคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นหมู่บ้านคนรวยนะครับ มีมุงต้นไม้นะ เราบุกหมู่บ้านคนรวยกันเลย สโลว์ดาวน์ นี่ครับหมู่บ้านคนรวย นี่นะคะอยู่ลมลื่นมากนะคะ นึกว่าอยู่ลพบุรี และถนนก็นุ่มด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ สมควรมาอยู่มาก ใช่ แต่เราอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน ใช่เราก็อยู่อพาร์ตเมนต์เดือนละ100,000นะพอแล้ว พอแล้ว แสนเดียว ค่าไฟแรงมากเดือนละ10,000 สัตว์เนี่ย ตัด ไฟโหด คือแบบจะบอกว่าค่าไฟแพงมาก นร้นอาหารเลยเหรอเห็นรูปไป ใช่คือแบบตรงไปก็จะมีร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่หนูไม่ผิดนะคะ มันร้อน ร้อนอะไร เปิดแอร์ไง นี่นะคะ มันก็จะเป็นแกรนด์ฮอลล์แบบเขาเรียกอะไรวัวหมู่บ้าน แต่ร่มรื่เนาะ ใช่ หน้า อุ้ย หน้า ดู เดิ ดิ นออกกำลังกายมาก บ้านใหญ่มาก แต่มันก็ไม่มีโซนเดินนะ มันคืออะไรอะ ยูโรปาร์คอันนี้ลงมัน แกรนด์ฮอล ใส่ ล์ หนูอยากมาวาติกันเนี่ยเลย สภา ถ่าย พ เดียว ถ่ายอยู่ ก็ใส่ได้มาวาติกันเลย ใช่ เดี๋ยวเอาไปลงไอจีละ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงยูโรปาร์คนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะแบบสวยๆเลยในสไตล์ยุโรปนะครับโอ้ตอนนี้ ฝนตก นี่โอ้โหเรามาถึงแล้วนะครับยูโรปาร์คก็จะเป็นการสร้างแบบสไตล์ยุโรปนะครับ ครับผม นี่อันนี้คือสะพานอะไรนะสะพานเคมบริดจ์ ไม่ใช่มั่วมาก อันนี้คือหอยเฟลที่จะถ่ายตรงนี้ไม่ชอบไปถ่ายที่คนเดียว สวยนะ สวยอยู่นะ มันก็จะมีที่เดินแบบเยอะมากเลยครับ ตรงนู้นมีธงไทยด้วย นี่ตรงนู้นมีธงไทย อุ้ยร้านแบบหมาล่า บรรยากาศดีมาก มีร้านน้ำด้วยนะครับมากันกับฟ้าใสกับคุณแม่นะ อุ้ยมีเรือปลอมนะ ร้านอาหารก็เยอะนะครับ ราคาก็พิซซ่า12 เหรียญ12 เหรียญก็คูณไปกับ35นี่มีร้านไอศครีมด้วยครับ สุดยอด เอาไหน โหแค่นี้เองคือมันก็ลงมาแบบนี้ว้าว ใช้ได้ชะงันโอ้โหสวยนะครับ ใช้ได้เลยอะบรรยากาศแบบ ค่อนข้างใหญ่มาก ดีมาก บอกเลยดีมาก ด้านหลังเรานะ ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีเลย
บรรยากาศก็ประมาณนี้ สวยนะ สวยเลย ว้าว ต้องบอกแล้วว้าว นี่ตรงนี้ยิ่งว้าว โอ้โห ตรงนี้มีประตูชัยฝรั่งเศสด้วยโอ้มีที่นั่งแล้ว โอ้โห สุดยอด นี่ครับ ตรงนี้มีที่นั่งแล้วครับ ด้านหลังเราก็เป็นประตูชัย นี่ถือว่าสวยงามกับยูโรพาร์คนะครับแต่ครับเดินกันต่อนะ โอ้โห สวยเลย ถือว่าแบบไม่ผิดหวังนะยูโรพาร์คนี่ก็จะมองเห็นอยู่ที่บ้านเราก็เห็นนะครับบ้านเราก็จะเห็นที่นี่เหมือนกัน บ้านเราอยู่ไหนฮะ บ้านเราอยู่เตาเลบัสะนี่เลยบรรยากาศประมาณนี้เลยสวยมากโอ้ตรงนี้สวยอ่ะโอ้ตรงนี้ว้าวเลยโอ้ว้าวโอ้โหแสงกำลังแบบแสงสะท้อนน้ำแบบวิบวับวิบวับเลยสวยมากครับบอกเลยว่าตรงนี้มาเที่ยวไม่ผิดหวังนะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังจริงๆยูโรพาร์คที่พนมเปญนะครับประเทศกัมพูชาแต่ขอบอกเลยว่าร้อนมากนะครับให้มาช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับแสงทวายไลท์แบบสวยๆนี่หอนาฬิกาโอ้นี่เวลา5 โมงเย็นนะครับมีเสียงนาฬิกาด้วยเอานาฬิกาไม่ตรงนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ นาฬิกาไม่ตรงนาฬิกาไม่ตรงโอ้ my god หาของกินกันอีกแล้วนะครับเวลาถ่ายอย่างมันเป็นอย่างนี้นะพอไปลงมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะก็เลยต้องเน้นคนไม่เน้น โอ้ยนี่ดีจริงเขาบอก น้ำเปล่าเฉยๆ น้ำเปล่าแก้ร้อนแบบแก้กระหายแบบบึ้ดๆเลยเขาไม่บอกให้ไปสั่งตรงนั้นรอไม่ได้แล้วเลย เราก็ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยนะครับตรงนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรนะอันนี้คืออะไรนะโบราณเฮาส์ออสเตรเลียนะครับนี่มีเป็ดด้วยมาตรงนี้ทำไมอ่ะเดินเล่นนี่ไงมันแบบนี้ยังเลยเด้อมีแมวด้วยว้ายคนได้ท่องก่อนหน้าหนูลงเยอะเลย โอ้ว้ามามีสวยเลย ไม่มีว่า ไม่ใช่มามีคือมันล้มไม่ล้มนะลูกหนูจับแค่หนูจับก้นมันก็ไม่ล้มตัวนี้เขาขายเพียบมีข้าวโพดด้วยมีคนนั่งกินอาหารด้วยกำพาเด็กระบายสีนะโอ้เนี่ยอันนี้ไม่น่าไหนคือบอกก็ประมาณนี้อันนี้อะไรนะนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรนะเขาเรียกอะไรหางมูลู่เหรอทุกอย่างเขาเป็นหางมูลู่เหรอครับอันนี้ลูกอะไรน่าจะพุทราองุ่นอ๋อเอาอันเดียวเหรอลูกใช่จ้าพอแล้วพอแล้วนี่ก็ได้ค่ะนี่พุทราเหรอองุ่นอร่อยปะกรอบมากครับได้ยินเสียงความกรอบอร่อยไหมลูกบรรยากาศดีจริงๆ
อ้าวตอนนี้แบตโกโปรเราก็เรียบร้อยครับ หมดประสิทธิภาพไปแล้ว ถ่ายเล่นมากไปหน่อยนะครับ เอ้าก็จบคลิปกันเลยนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถูกต้อง